านมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งเขามีลูกสาวสุดรักแสนหวงอยู่เพียงคนเดียวด้วยความที่เขาเป็นเศรษฐีที่แสนร่ำรวยมีทรัพย์สินมากมายเขาจึงเลี้ยงดูลูกสาวอย่างดีที่สุดสรรหาคนมาคอยดูแลจัดสรรเรื่องอาหารการกินอย่างดีเสื้อผ้าแพรพันและเครื่องประดับทุกอย่างล้วนเป็นของดีมีมูลค่ามหาศาลลูกสาวของเขาอยากได้อะไรเขาก็ไม่เคยขัดการเป็นเศรษฐีนั้นก็ดีแต่ตัวเศรษฐีเองก็อยากจะเกี่ยวดองกับลูกชายของพราหมณ์ตระกูลเก่าแก่ที่รับใช้พระราชาอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการอำนวยให้เขาทำกิจการค้าขายได้อย่างสะดวกและราบรื่นมากยิ่งขึ้นลูกสาวของเศรษฐีนั้นมีหน้าตาสะสวยน่ารักเป็นที่สุดผิวพรรณหรือก็ผุดผ่องราวกับทองทาเรียกว่าไม่ได้น้อยหน้าลูกสาวบ้านไหนเลยในเมืองนี้ทว่ามีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่เศรษฐีเป็นห่วงมากนั่นก็คือลูกสาวของเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการกินอาหารอร่อยๆและขนมหวานเป็นที่สุดแรกๆเมื่อตอนที่ลูกสาวของเขายังเป็นเด็กการที่เด็กหญิงจะมีรูปร่างอวบอ้วนน่ารักตุ้ยนุ้ยนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเอ็นดูใครเห็นก็มีแต่คนชื่นชมว่าเธอช่างน่ารักน่าหยิกเศรษฐีก็คิดว่าเดี๋ยวเมื่อลูกสาวของเขาเติบโตขึ้นก็คงจะมีหุ่นผอมสวยเหมือนกับลูกสาวบ้านอื่นๆเป็นแน่แต่สิ่งที่เศรษฐีคาดหวังก็ไม่เกิดขึ้นนับวันลูกสาวของเขาก็มีแต่จะตัวอวบมากขึ้นทุกทีจนเข้าขั้นคำว่าอ้วนน้ำหนักตัวที่มากมายนั้นทำให้ใบหน้าที่เคยน่ารักสดใสดูเหมือนจะเสียรูปทรงไปหมดเพราะแก้มนั้นดึงให้ดวงตาของเธอดูเล็กยิบหยีลงเสื้อผ้าก็ต้องสั่งทอสั่งตัดเป็นพิเศษให้ใหญ่กว่าผู้หญิงคนใดในเมืองเดินเหินไปไหนก็ไม่ค่อยจะไหวเพราะเธอจะเหนื่อยง่ายสุดท้ายก็เอาแต่อยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนเอาแต่กินนอนซึ่งก็ยิ่งทำให้เธอตัวใหญ่มากขึ้นไปอีกเมื่อเศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าท่าจะไม่ดีเสียแล้วนอกจากลูกสาวของเขาจะมีแต่อ้วนขึ้นแล้วการแต่งงานออกเรือนเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวก็คงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากซ้ำลูกสาวของเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาอีกด้วยเศรษฐีจึงปรึกษากับภรรยาว่าจะต้องหาทางให้ลูกสาวของเขาลดน้ำหนักเสียให้ได้ซึ่งเมียของเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยแต่ครั้นพอนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับลูกสาวเธอก็ร้องไห้ตีโพยตีพายทันทีหาว่าพ่อไม่รักเธอแล้วหาว่าพ่อคิดว่าเธอกินล้างกินผลาญทั้งที่พ่อแม่มีทรัพย์สมบัติมากมายจะซื้อหาอาหารดีๆหรือขนมดีๆมาให้เธอกินเท่าไหร่ก็ได้แต่ทั้งพ่อกับแม่กลับมาพูดให้เธอลดน้ำหนักเพื่อให้ตัวผอมกว่านี้พ่อกับแม่พูดเหมือนกับว่าลูกกินเยอะเกินไปอยากให้ลูกผอมถ้าลูกผอมลงคนทั่วไปเขาก็คงจะพากันพูดว่าพ่อกับแม่จนลงแล้วแน่ๆลูกถึงไม่มีจะกินจนตัวผอมแห้งติดกระดูกหญิงสาวร้องไห้และพูดอ้างไปเสียอย่างนั้นเศรษฐีกับภรรยาเลยได้แต่สายหน้าระอาใจทั้งที่คำว่าผอมจนหนังติดกระดูกนั้นห่างไกลจากสภาพลูกสาวของเขามากในเวลานี้พ่อไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่พ่อว่าถ้าลูกผอมกว่านี้สักหน่อยลูกคงจะดูดีมากไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชื่นชมเศรษฐีพยายามอธิบายให้ลูกสาวฟังลูกดูดีอยู่แล้วไม่เห็นจะต้องผอมเพื่อให้ดูดีเลยยังไงเขาก็รู้ว่าลูกคือลูกสาวของเศรษฐีอันดับ1ของเมืองนี้ไปไหนมาไหนผู้คนก็ต้องชื่นชมอยู่แล้วหญิงสาวยังคงสามารถหาคำพูดมาโต้แย้งคำพูดของพ่อได้เสมอจนคนเป็นแม่ต้องพูดเสียเองลูกสาวแม่จ๊ะปีนี้หนูก็เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะลูกไม่คิดอยากจะออกเรือนหรือไม่มีผู้ชายคนไหนที่ลูกชอบบ้างเลยหรืออย่างลูกชายของท่านอมาตย์ใหญ่นั่นไงเขารูปหล่อมีการศึกษาดีลูกไม่ชอบเขาบ้างหรือจ๊ะพอแม่พูดมาถึงตรงนี้หญิงสาวก็หน้าแดงระเรื่อขึ้นมาผู้เป็นแม่เลยรู้แล้วว่าจะทำอย่างไรลูกสาวถึงจะยอมลดน้ำหนักลงลูกชายท่านอมาตย์นะเนื้อหอมมากมีแต่สาวๆแอบชอบแอบชื่นชม
ถ้าลูกชอบเขาอยากออกเรือนกับเขาแม่ว่าลูกของแม่ต้องลดน้ำหนักลงสักนิดนะจ๊ะไม่อย่างนั้นเขาคงถูกสาวคนอื่นแย่งไปแน่ๆหรือถ้าหากลูกไม่ได้ชอบลูกชายท่านอำมาตย์แม่คิดว่าลูกคงไม่อยากสวยน้อยกว่าผู้หญิงคนใดในเมืองนี้แน่นอนใช่มิลูกเมื่อฟังแม่พูดจบแล้วหญิงสาวก็มีท่าทีลังเลทั้งเศรษฐีและภรรยาเลยหันมามองหน้ากันอย่างมีความหวังที่สามารถเกลี้ยกล่อมให้ลูกสาวยอมฟังได้จากนั้นเศรษฐีและภรรยาก็มาปรึกษากันว่าต้องหาคนมาช่วยดูแลให้ลูกสาวของทั้งสองลดน้ำหนักลงได้แต่ครั้นจะประกาศออกไปตรงๆว่าหาคนมาช่วยลดน้ำหนักให้ลูกสาวก็กลัวว่าลูกสาวจะอับอายขายหน้าคนอื่นๆในเมืองทั้งสองเลยใช้วิธีให้บ่าวไพร่ไปประกาศว่าเศรษฐีต้องการผู้ช่วยที่มีปัญญาเป็นเลิศมาช่วยเรื่องการค้าขายหากใครคิดว่าตนเองมีปัญญาดีก็ให้รีบมาสมัครเพื่อทำการทดสอบได้เลยเพราะเศรษฐีมีเงินตอบแทนให้อย่างงามหลังจากที่ป่าประกาศออกไปไม่นานก็มีบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาและมีลักษณะที่ดีเขาได้บอกกับบ่าวในเรือนของเศรษฐีว่าสนใจจะมาทำงานกับเศรษฐีและขอรับการทดสอบบ่าวจึงได้พาเขามาพบกับเศรษฐีและภรรยาเมื่อทั้งสามได้พูดคุยกันแล้วเศรษฐีก็ตัดสินใจว่าจ้างบัณฑิตหนุ่มคนนี้ให้มาช่วยดูแลเรื่องการลดน้ำหนักให้กับลูกสาวของเขาวันต่อมาเศรษฐีก็ได้พาบัณฑิตหนุ่มมาแนะนำให้ลูกสาวของเขาได้รู้จักและได้บอกกับลูกสาวว่าชายหนุ่มคนนี้จะมาช่วยให้ลูกสาวของเขาดูดีขึ้นตอนแรกลูกสาวเศรษฐีก็ไม่ชอบหน้าเขาเพราะชายหนุ่มดูเป็นคนที่นิ่งเงียบและพูดน้อยจนดูไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ด้วยความสุภาพและท่าทีที่อ่อนโยนของเขาแถมหน้าตาก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดเลยทำให้หญิงสาวยอมรับเขาให้มาเป็นผู้ช่วยในที่สุดข้าบอกก่อนนะว่าถ้าเจ้าสั่งให้ข้าทำอะไรที่ยากเกินไปข้าจะไม่ทำถึงแม้ข้าอยากจะดูดีเกินกว่าสาวๆทุกคนในเมืองก็ตามแต่ถ้าข้าไม่มีความสุขที่จะทำข้าจะยอมเป็นของข้าแบบนี้ดีกว่าต้องเหน็ดเหนื่อยทำตามคำสั่งเจ้าหญิงสาวเอ่ยเสียงแข็งกร้าวทันทีเมื่อบิดาและมารดาเดินออกไปแล้วทั้งห้องเหลือเพียงเธอกับบัณฑิตหนุ่มและหญิงรับใช้อีก 3-4 คนกระผมไม่กล้าออกคำสั่งกับคุณหนูหรอกครับถ้าหากคุณหนูอยากสมหวังไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามจะเรื่องให้ตัวเองดูดีกว่าผู้หญิงทุกคนในเมืองหรือเรื่องที่จะได้สมหวังกับลูกชายของอำมาตย์ก็ขอให้ทำตามที่กระผมขอร้องแค่2 ข้อเท่านั้นลองบอกมาสิว่า2 ข้อนั้นมีอะไรบ้างแต่อย่าให้เป็นเรื่องที่ยากอย่างเรื่องพาข้าไปวิ่งหรือไปออกกำลังกายนะข้าไม่ทำดอกไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นหรอกครับการที่คุณหนูจะสมหวังก็แค่คุณหนูไปขอพรกับเทพแห่งความรักบนเขาเท่านั้นเองขอพรแค่นั้นหรือข้าทำได้สบายมากหญิงสาวยิ้มด้วยความมั่นใจขอรับแค่ขอพรเท่านั้นแต่คุณหนูจะต้องนำดอกไม้ที่คุณหนูปลูกเองไปถวายกับท่านเทพด้วยตัวคุณหนูเองเท่านั้นไม่อย่างนั้นสิ่งที่คุณหนูขอจะไม่มีทางสมหวังเด็ดขาดส่วนอีกเรื่องก็คือกระผมจะขอข้าวคุณหนูสักมื้อละ1 คำนะขอรับขอแบ่งข้าวคำสุดท้ายในจานของคุณหนูทุกมื้อแค่มื้อละ1 คำถ้าคุณหนูทำได้2 อย่างนี้รับรองว่าคุณหนูจะไม่มีวันแพ้สตรีคนใดในเมืองอย่างแน่นอนไม่เห็นจะยากเลยเรื่องแค่เนี้ยข้าทำได้อยู่แล้วล่ะน่าในที่สุดลูกสาวเศรษฐีก็ยอมรับเงื่อนไขที่บัณฑิตหนุ่มเสนอให้เธอทำตามหลังจากนั้นพอถึงเวลาอาหารในแต่ละมื้อเขาจะไปคอยยืนอยู่ใกล้ๆเธอพอหญิงสาวลงมือกินอาหารจนเกือบจะหมดจานเหลือคำสุดท้ายเขาก็จะเอ่ยปากขอข้าวคำนี้แล้วเขาก็หยิบจานออกจากโต๊ะทันทีจากนั้นก็แอบกระซิบบอกกับหญิงรับใช้ว่ามื้อต่อไปให้ลดปริมาณข้าวในจานของคุณหนูเท่ากับที่เขาขอจากคุณหนูไป1 คำเช่นมื้อนี้คุณหนูกินข้าวไป100 คำเขาขอไป1 คำก็ให้จัดอาหารในมื้อต่อไปเท่าปริมาณข้าว99 คำเท่านั้นพ
พอมื้อต่อไปเขาจะขอข้าวคุณหนูคำสุดท้ายอีกก็จะเท่ากับว่าคุณหนูกินข้าวไป98คำมื้อถัดไปเขาก็จะขอข้าวไป1คำคุณหนูก็จะกินข้าวได้97คำและให้จัดลดลงเรื่อยๆบัณฑิตอธิบายให้สาวใช้ทุกคนเข้าใจว่าเขาจะลดปริมาณอาหารของคุณหนูในทุกๆมื้อละ1คำซึ่งทุกคนก็เข้าใจกันตามนี้และเมื่ออิ่มจากมื้ออาหารแล้วเขาจะรอให้คุณหนูนั่งพักแล้วก็พาเธอไปที่สวนหน้าบ้านซึ่งปกติจะมีคนสวนคอยดูแลปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามตลอดเวลาอยู่แล้วบัณฑิตหนุ่มสั่งให้คนสวนเว้นที่ไว้แปลงหนึ่งเพื่อให้คุณหนูจัดการพรวนดินและลงมือปลูกดอกกุหลาบด้วยตัวนางเองโดยเขาบอกว่าเธอจะต้องปลูกกุหลาบให้ออกดอกอย่างงดงามและคัดเลือกกุหลาบใส่เกวียนบรรทุกไปที่เชิงเขาเป็นจำนวน10 เล่มเกวียนหากเธอทำได้เพียงเท่านี้เทพแห่งความรักที่สถิตอยู่บนเขาก็จะอำนวยอวยพรให้เธอสมหวังทั้งเรื่องของความรักและทุกเรื่องที่เธอปรารถนาลูกสาวเศรษฐีลงมือพรวนดินเองซึ่งไม่ใช่งานที่ยากนักเพราะคนงานได้จัดเตรียมให้เธอแล้วในบางส่วนจากนั้นเธอก็นำกิ่งพันธุ์กุหลาบลงปลูกและเฝ้าทนุถนอมดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยด้วยตัวเธอเองนอกจากงานปลูกกุหลาบแล้วหญิงสาวก็ยังต้องแบ่งข้าวให้บัณฑิตหนุ่มในทุกๆมื้อเป็นจำนวนมื้อละ1คำทำให้เธอกินน้อยลงโดยไม่รู้ตัวเพราะอาหารที่เธอกินนั้นลดลงในปริมาณที่น้อยจนเธอแทบไม่สังเกตเห็นในขณะเดียวกันเธอก็ยังคงดูแลกุหลาบแปลงใหญ่ด้วยตัวเองทุกวันเท่ากับเธอได้ออกกำลังกายไปในตัวแต่เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เธอเพลิดเพลินจนลืมเวลาเพราะได้อยู่ท่ามกลางแปลงไม้ดอกไม้ประดับอันแสนสวยงามของผู้เป็นบิดาเวลาผ่านไปหลายเดือนกุหลาบก็เริ่มผลิดอกและส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณทว่ายังมีปริมาณไม่มากพอเท่ากับ10 เล่มเกวียนตามที่บัณฑิตหนุ่มบอกลูกสาวเศรษฐีจึงยังคงมุ่งมั่นปลูกกุหลาบของเธอต่อไปในขณะที่ปริมาณอาหารที่เธอกินในแต่ละมื้อก็ลดลงมาเทียบเท่ากับที่คนในบ้านกินกันแล้วหญิงสาวดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัดหน้าตาก็กลับมาสดใสผิวพรรณที่โดนแสงแดดในช่วงเช้าและเย็นก็ดูสวยดีมีสุขภาพเสื้อผ้าจากที่ต้องสั่งทอสั่งตัดให้ใหญ่เป็นพิเศษก็เหลือขนาดเท่าหญิงสาวคนอื่นๆในเมืองตอนนี้หญิงสาวสามารถออกไปเที่ยวในเมืองได้โดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการเดินแล้วชายหนุ่มในเมืองเมื่อได้เห็นเธอต่างก็แอบมองด้วยความชื่นชมและหญิงสาวก็ได้เห็นสายตาเหล่านั้นด้วยเธอเองก็อดภูมิใจในตัวเองไม่ได้เศรษฐีและภรรยาที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวก็รู้สึกดีใจอย่างที่สุดถึงแม้ตอนนี้ลูกสาวของเขาจะยังไม่ได้แต่งงานกับลูกชายของอมาตย์อย่างที่เขาหวังไว้แต่อย่างน้อยลูกสาวก็กลับมามีสุขภาพแข็งแรงไม่เหนื่อยง่ายมีรูปร่างหน้าตาเหมาะสมกับวัยและยังมีความสุขกับการได้ออกไปไหนมาไหนพบปะผู้คนโดยไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วไม่นานนักกุหลาบในแปลงก็มีจำนวนมากพอที่จะนำไปถวายแด่เทพแห่งความรักบัณฑิตได้แนะนำให้เธอตัดกุหลาบทั้งหมดใส่ลงในเกวียนแล้วให้คนงานในบ้านขับเกวียนพาเธอกับพ่อแม่และเขาไปที่เชิงเขาแห่งนั้นเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงเหล่าคนงานก็ช่วยกันหอบดอกไม้ใส่ตะกร้าและพากันหอบหิ้วขึ้นไปบนเขาโดยที่เศรษฐีภรรยาและลูกสาวก็ช่วยหิ้วตะกร้าดอกไม้เช่นกันพอทุกคนเดินมาถึงบนยอดเขาก็ไม่ได้พบกับรูปเคารพของเทพองค์ใดแต่มีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสร้างเอาไว้อยู่ในศาลาบัณฑิตหนุ่มบอกให้ทุกคนไปถวายดอกไม้และกราบไหว้รอยพระพุทธบาทนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและได้เฉลยว่าเหตุใดเขาถึงพาทุกคนมาที่นี่เหตุที่กระผมพาทั้งท่านเศรษฐีภรรยาและลูกสาวของท่านมาที่นี่ก็เพื่อให้ทุกคนได้มาสักการะรอยพระพุทธบาทและได้น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงในโลกใบนี้และคำสอนของพระองค์นั้นก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับทุกคน
อย่างเช่นการที่กระผมเสนอวิธีลดน้ำหนักให้คุณหนูนี่แหละขอรับจากนั้นบัณฑิตหนุ่มก็บอกว่าวิธีการลดน้ำหนักโดยการลดจำนวนการกินลงมื้อละนิดหน่อยแต่ให้ลดลงเรื่อยๆทุกมื้อนี้เป็นสิ่งที่พระองค์เคยบอกให้ข้าราชบริพารคนสนิทของพระเจ้าประเสนที่โกศลได้ช่วยพระองค์ให้ลดน้ำหนักลงเพื่อให้พระองค์มีสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากที่พระเจ้าประเสนที่โกศลเคยมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยอาการของคนเหนื่อยหอบและง่วงนอนตลอดเวลาที่มาเฝ้าพระองค์เพราะพระเจ้าประเสนที่โกศลเสวยอาหารในปริมาณที่มากจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพเขาได้เคยฟังเรื่องนี้มาจึงได้นำเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้กับลูกสาวเศรษฐีส่วนเรื่องปลูกดอกไม้นี้เป็นกุศโลบายที่เขาคิดขึ้นมาเองเพื่อให้หญิงสาวได้ออกมาเจอแสงแดดได้ออกกำลังกายจนเธอกลายเป็นคนที่ผอมลงอย่างมีสุขภาพดีไม่ได้ผอมเพราะลดอาหารเพียงอย่างเดียวแต่ผอมเพราะได้ใช้แรงกายออกกำลังพอเศรษฐีได้ฟังก็รู้สึกชื่นชมบัณฑิตหนุ่มเป็นอันมากที่เขาเป็นผู้มีปัญญาฟังมากศึกษามากทั้งยังสามารถนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้อีกด้วยทำให้เศรษฐีแอบคิดว่าเขาไม่อยากเกี่ยวดองกับลูกชายของมหาอมาตย์อีกแล้วแต่หากลูกสาวของเขาได้ครองคู่กับบัณฑิตหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดมากปัญญาคนนี้ชีวิตลูกสาวของเขาก็คงจะมีความสุขมากเช่นกันไม่แพ้การได้แต่งงานกับลูกชายมหาอมาตย์อย่างแน่นอนการได้แต่งงานกับคนที่ทำงานใกล้ชิดกษัตริย์นั้นเมื่อมาคิดดูแล้วหากว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปก็อาจจะต้องโทษได้ง่ายสู้แต่งงานอยู่กินกับคนธรรมดาจะดีกว่าเพราะจะได้ไม่ต้องคอยระวังเรื่องการต้องพระราชอาญาอีกทั้งการที่ลูกสาวของเขาได้ใช้เวลากับบัณฑิตหนุ่มมาเป็นเวลาร่วมปีได้เห็นและศึกษานิสัยใจคอกันก็ทำให้ทั้งสองคนถูกอัธยาศัยกันดีการที่จะให้ทั้งสองได้ครองคู่กันคงไม่ใช่เรื่องยากรวมถึงการที่จะให้ผู้มากปัญญาอย่างบัณฑิตหนุ่มมาสืบทอดกิจการของตระกูลก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอีกเช่นกันเพราะความฉลาดเฉลียวของชายหนุ่มคงจะทำให้กิจการต่างๆของตระกูลเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเศรษฐีกับภรรยาก็ได้เปรยถึงเรื่องนี้ให้บัณฑิตหนุ่มฟังว่าอยากได้ชายหนุ่มมาเป็นลูกเขยชายหนุ่มจะยินดีหรือไม่บัณฑิตหนุ่มรู้สึกยินดีเพราะเขาก็แอบชื่นชอบลูกสาวของเศรษฐีอยู่เช่นกันเช่นเดียวกับหญิงสาวเองก็ถูกชะตากับเขาสุดท้ายทั้งสองจึงได้แต่งงานอยู่ครองคู่กันเป็นที่ชื่นชมของผู้คนทั้งเมืองที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของคนทั้งคู่